สวัสดีค่ะวันนี้เราไปตั้งแคมป์ไปกันอีกแล้วทุกอาทิตย์เราครอบครัวของเราชอบตั้งแคมป์มากเลยวันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ไหนคะที่ไหนตั้งแคมป์ที่ไหน淡路島の FBI キャンプ場โอ้เป็นแคมป์ที่อยู่ติดทะเลนะคะแล้วก็มีแบบว่าให้เราตกปลาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย
きな雲さんこんにちはもくもくお日さまピカピカみんなで笑おうかわいい猫さんこんにちはにゃんにゃんมาเตะ